ครับก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้เป็นหัวข้อ 5.6 นะครับเป็นเรื่องของการเคลื่อนที่ของน้ำในดินนะครับซึ่งก็เป็นหัวข้อสุดท้ายนะครับในบทที่ 5 นะครับสำหรับหัวข้อนี้จริงๆแล้วมีการเรียนการสอนในรายละเอียดเลยเนี่ยก็ในรายวิชาฟิสิกส์ของดินนะครับแต่ว่าในส่วนของรายวิชานี้ก็จะดึงนำบางส่วนมาเพื่อที่จะมาประยุกต์ใช้นะครับนี่ก็ขอรวบนะครับเป็นแบบง่ายๆเพื่อที่จะดึงพื้นฐานในส่วนนี้นะครับกลับมาพูดคุยกันเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับในส่วนของการเคลื่อนที่ของน้ำในดินเนี่ยนะครับก็จะถ้าแบ่งอย่างกว้างๆนะครับก็ให้ดูระบบดินนะครับว่าในขณะนั้นเนี่ยดินอิ่มตัวด้วยน้ำหรือไม่อิ่มตัวด้วยน้ำนะครับแล้วก็ลักษณะการไหลเนี่ยมีทั้งแบบที่เป็นคงตัวนะครับคือ steady flow นะครับอีกส่วนหนึ่งก็เป็น unsteady flow ซึ่งเดี๋ยวจะพูดในรายละเอียดนะครับทีนี้ในแง่นี้ก็เป็นการไหลแบบคงที่หรือคงตัวนะครับในดินที่อิ่มตัวด้วยน้ำกับไม่อิ่มตัวด้วยน้ำนะครับซึ่งในเคสนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่าถ้าเป็นกรณีของดินอิ่มตัวด้วยน้ำนะครับลักษณะแนวทางในการเคลื่อนที่นั้นก็จะใกล้เคียงกับเส้นตรงมากนะครับภาวะนี้เนี่ยทุกช่องเนี่ยจะเต็มไปด้วยน้ำนะครับแล้วเส้นทางต่างๆในการเคลื่อนที่ของน้ำเนี่ยก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับจะเป็นเส้นตรงนะครับเพราะว่าไม่มีสิ่งกีดขวางนะครับก็สามารถเคลื่อนที่ผ่านไปได้ง่ายนะครับในขณะที่ความชื้นลดลงไปนะครับถึงในระดับเรียกว่า FC หรือว่า Field Capacity เนี่ยก็จะเริ่มเกิดการคดเคี้ยวนะครับของเส้นทางในการเคลื่อนที่แล้วนะครับแล้วก็ถ้าเป็นในกรณีของดินที่แห้งมากนะครับความคดเคี้ยวก็จะเกิดขึ้นมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นการไหลในดินที่ไม่อิ่มตัวด้วยน้ำนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นในลักษณะที่เป็นแบบการไหลคงตัวหรือคงที่เนี่ยก็เกิดความยากลำบากแล้วนะครับในเรื่องของการทำความเข้าใจอันนี้ส่วนนี้นะครับแล้วก็แต่ว่าในแง่หนึ่งก็คือว่ามีความสำคัญนะครับที่เราจะต้องทำความเข้าใจเพื่อที่จะนำผลที่ได้นั้นไปประยุกต์ใช้ต่อไปนะครับทีนี้เราขออนุญาตไปต่อนะครับนี่เป็นปูพื้นนิดๆนะครับเท่านั้นเองนะฮะก็ถ้าเกิดเป็น steady flow นะครับในดินที่อิ่มตัวด้วยน้ำเนี่ยสมการที่ใช้นะครับก็รื้อฟื้นนิดหน่อยก็เป็นสมการดาร์ซี่นะครับสมการดาร์ซี่นี่ก็อธิบายฟลักการไหลของน้ำในดินที่อิ่มตัวด้วยน้ำนะครับก็มีองค์ประกอบคร่าวๆก็2ส่วนก็คือส่วนที่เป็น k sat ตรงนี้นะครับคือสภาพการนำน้ำนะครับแล้วก็ส่วนที่เป็น gradient นะครับ gradient หรือว่าลาดนะครับของสักน้ำนะครับต่อระยะทางนั่นเองนะครับเพราะนั้นตรงนี้ก็เป็นสมการที่จะง่ายๆนะครับสำหรับดาร์ซี่ที่ใช้ในการไหลคงตัวในดินอิ่มตัวด้วยน้ำถ้าเป็นการไหลคงตัวแต่ในดินที่ไม่อิ่มตัวด้วยน้ำนะครับก็จะเรียกว่า Buckingham-Darcy equation จริงๆแล้วก็เป็นการพัฒนาต่อเนื่องมาจากสมการนี้นะครับดาร์ซี่โดยที่ตัว k sat เนี่ยก็เปลี่ยนเป็น k ที่เรียกได้ว่าไม่ใช่ค่า k ที่อิ่มตัวด้วยน้ำแต่เป็นค่าสภาพการนำน้ำที่ความชื้นเปลี่ยนไปตามสภาวะที่เรากำลังเข้าตรวจสอบนะครับก็เลยทำให้สมการฝักการไหลมีความซับซ้อนขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับต่อมานะครับเป็นการไหลแบบไม่คงตัวหรือว่า unsteady นะครับหรือว่าเรียกอย่างว่า transient นะครับตัวนี้ก็เป็นการไหลไม่คงตัวเนี่ยจะเกิดขึ้นในสภาพที่ดินไม่อิ่มตัวด้วยน้ำอยู่แล้วนะครับก็เลยละไว้ในฐานที่เข้าใจนะครับอันนี้ก็จะมีความสลับซับซ้อนมากขึ้นไปอีกนะครับแต่ว่าเป็นปรากฏการณ์ที่เรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่ใกล้เคียงกับปรากฏการณ์ในธรรมชาตินะครับก็อธิบายโดยสมการริชาร์ดนะครับซึ่งประเด็นนี้เนี่ยเรามีการผนวกเอาตัวฟลักซ์การไหลที่ได้นะครับในระบบดินที่ไม่อิ่มตัวด้วยน้ำก่อนหน้านี้นะครับมาใส่ในสมการการไหลต่อเนื่องเพื่ออธิบายการไหลที่เป็นแบบไม่คงตัวซึ่งสมการที่การไหลต่อเนื่องตัวนี้นะครับก็จะมารวมกันกับ JW ตรงนี้ก็ได้เป็นสมการออกมาเป็นสมการริชาร์ดแล้วก็มีการอธิบายนะครับทั้งถ้าเกิดเป็นในกรณีของแนวดิ่งแค่ที่ในแนวดิ่งเนี่ยก็จะใช้ JW ที่มีรูปลักษณ์แบบนี้นะครับแต่ถ้าเป็นแนวราบเนี่ยก็จะใช้ JW ในรูปลักษณ์แบบนี้ซึ่งก็จะแตกต่างกันทีนี้ก็ใส่กลับเข้าไปในสมการการไหลต่อเนื่องก็จะกลายเป็นสมการริชาร์ดนะครับก็ตรงนี้ผมก็ไม่ขอลงรายละเอียดนะครับให้นิสิตทำความเข้าใจว่าโอเคนะมีในระบบที่แตกต่างกันเนี่ยในการอธิบายปรากฏการณ์การไหลเนี่ยจะต้องอาศัยสมการที่แตกต่างกันออกไปนะครับการเคลื่อนที่หรือการไหลของน้ำนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบใดก็ตามนะครับตัวแปรที่สำคัญมี 2 ส่วนด้วยกันนะครับอันนี้ส่วนนี้เป็นส่วนสำคัญนะครับอันหนึ่งก็คือ conductivity หรือสภาพการนำน้ำตัวนี้จะเกี่ยวข้องกับสมบัติรวมๆนะครับทางด้านกายภาพดินที่จะทำให้เหนี่ยวนำทำให้น้ำนั้นไหลได้ดีขึ้นหรือว่าแย่ลงนั้นเนี่ยจะผูกพันอยู่กับสมบัติทางกายภาพตัวนี้นะครับซึ่งสัมพันธ์กับในเรื่องของโครงสร้างดินนะครับเนื้อดินนะครับต่างๆสภาพของช่องว่างภายในดินนะฮะอยู่ในนี้ทั้งหมดนะครับอีกส่วนหนึ่งเป็น driving force หรือว่าแรงขับเคลื่อนตัวนี้เกิดจาก gradient หรือว่าลาดนะครับ water potential gradient ก็คือลาดสักน้ำนะครับอันนี้ก็คือความแตกต่างของสักน้ำทั้ง2บริเวณนะครับเพราะฉะนั้นถ้าประกอบกัน2ส่วนนี้จะเห็นได้ว่าถ้าดินมีสภาพการนำน้ำที่ดีมากนะครับประกอบกับwater potential gradient หรือลาดสักน้ำเนี่ยมีความแตกต่างกันมาก2บริเวณก็คือว่าความต่างศักย์มีมากนะครับ
ในระยะทางหนึ่งเนี่ยนะครับแล้วบวกกับนำน้ำได้ดีเพราะนั้นการเคลื่อนที่ของน้ำก็จะเกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็วอย่างนี้เป็นต้นนะครับอีกอันหนึ่งก็คือว่าถ้าเกิดสมมติว่าตลอดหน้าตัดเลยนะครับดินมีศักย์รวมของน้ำเนี่ยเท่ากันทุกจุดนะครับก็แสดงให้เห็นว่า driving force นั้นไม่มีเลยนะครับจึงมีค่าเท่ากับ0เพราะนั้นสมการการไหลของน้ำเนี่ยก็เท่ากับ0ด้วยจึงไม่มีการไหลเกิดขึ้นนะครับเพราะนั้นwater potential gradient นั้นสำคัญมากๆนะครับที่จะกำหนดว่าเกิดการไหลหรือไม่ว่าดินนั้นจะมีสภาพการนำน้ำที่ดีหรือไม่ก็ตามนะครับสำหรับกระบวนการไหลของน้ำในดินที่สำคัญมีหลายกระบวนการนะครับอันนี้ถ้าในทางอุทกวิทยาดินก็จะถือว่านี่คือกระบวนการทางอุทกวิทยาดินเลยก็ว่าได้นะครับว่ามันมีประกอบด้วยหลายส่วนด้วยกันเช่น infiltration นี่ก็คือพิจารณาในขณะที่น้ำกำลังผ่านแทรกซึมผ่านผิวหน้าดินนะครับตัวนี้อันนี้ก็ไม่ได้คำนึงว่าดินนั้นมีความชื้นเท่าไหร่อยู่ก่อนนะครับวัดกันเลยว่าน้ำเข้าไปในดินได้เร็วแค่ไหนนะวัด infiltration redistribution นี่เป็นการแจกกระจายของน้ำภายในหน้าตัดดินนะครับตัวนี้ก็ดูพิจารณาว่ามีแผนการแจกกระจายอย่างไรในหน้าตัดดิน evaporation นะครับก็คือน้ำระเหยจากดินอันนี้ก็เป็นกระบวนการสูญเสียน้ำในรูปแบบหนึ่งนะครับpan uptake ตัวนี้เป็นพืชดูดใช้ไปนะครับ drainage ก็คือน้ำเคลื่อนที่ต่อไปลงไปในดินที่ลึกขึ้นไปจนกระทั่งไปรวมกับชั้นน้ำใต้ดินนะครับเพราะนั้นอันนี้คือคร่าวๆนะครับอย่างกว้างว่ากระบวนการที่เกิดขึ้นเป็นการไหลของน้ำเนี่ยมีลักษณะหลายรูปแบบด้วยกันบางอย่างก็จะสัมพันธ์กับในเรื่องของการเปลี่ยนสถานะด้วยนะครับอย่างเช่นการเกิด evaporation เนี่ยนะครับเคลื่อนที่ผ่านผิวหน้าดินพอมาถึงที่บริเวณผิวหน้าดินก็เกิดการระเหยนะครับเปลี่ยนจากสถานะที่เป็นของเหลวนะครับเป็นก๊าซอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ขอสรุปแบบย่อๆนะครับในเรื่องของการเคลื่อนที่ของน้ำในดินนั้นก็ให้นิสิตนะครับพิจารณาในประเด็นต่างๆต่อไปนี้นะครับก็คือน้ำเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทั้งน้ำเหลวแล้วไอ้น้ำเนี่ยจะเคลื่อนที่อยู่เสมอภายในดินนะครับทิศทางก็ไม่แน่นอนนะครับในแนวดิ่งน้ำเหลวจากฝนหรือการชลประทานจะเคลื่อนที่ลงไปในหน้าตัดดินนะครับขณะที่ไอ้น้ำเนี่ยก็จะเคลื่อนที่ขึ้นสู่ผิวดินผ่านการระเหยหรือว่าผ่านพืชโดยกระบวนการคายน้ำก็เป็นไปได้นะครับนี่คือเกิดขึ้นที่บริเวณปากใบนะครับสำหรับการเคลื่อนที่ในแนวราบหรือแนวระดับนั้นก็มีความสำคัญมากนะครับต่อการแพร่กระจายของน้ำจากคลองหรือคูชลประทานไปสู่ในส่วนของรากพืชนะครับนะซึ่งก็ถือว่ามีความสำคัญเช่นเดียวกันนะเพราะฉะนั้นทั้งทิศทางในแง่ของแนวดิ่งหรือแนวนอนนั้นก็มีความสำคัญทั้งคู่นะครับแต่ว่าอันนี้ก็เกิดขึ้นไปควบคู่กันนะครับทั้งแนวราบแล้วก็ในแนวดิ่งน้ำเคลื่อนที่ผ่านช่องที่อยู่ระหว่างอนุภาคดินตรงนี้ต้องพิจารณานะครับระลึกไว้เสมอว่าทั้งน้ำและอากาศเนี่ยอาศัยช่องว่างเดียวกันที่มีอยู่ภายในดินในการเก็บกักหรือว่าการเคลื่อนที่ผ่านเพราะฉะนั้นในกรณีที่ดินไม่อิ่มตัวด้วยน้ำเนี่ยจึงมีทั้ง2อย่างใช่ไหมมีทั้งน้ำและอากาศอยู่เพราะฉะนั้นลักษณะการเคลื่อนที่ของน้ำเนี่ยก็จะมีความสลับซับซ้อนมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับช่องว่างที่แตกต่างกันในดินแต่ละชนิดก็จะเป็นตัวกำหนดสภาพเส้นทางการไหลของน้ำในดินนะครับหรือมองง่ายๆก็คือกำหนดตัวค่า K หรือว่าสภาพการนำน้ำนั่นเองนะครับตัวนี้ทีนี้องค์ประกอบของปัจจัยต่างๆนะครับที่ส่งผลต่อในเรื่องของลักษณะเส้นทางตรงนี้หรือว่าการแจกกระจายของช่องนะครับหรือว่าในเรื่องของความต่อเนื่องของช่องขนาดเล็กขนาดใหญ่ตัวนี้ก็จะเป็นตัวกำหนดสภาพการนำน้ำนั่นเองครับแรงโน้มถ่วงและแรงดูดซับจัดเป็นแรงที่สำคัญที่สุดนะครับในการควบคุมการไหลของน้ำในดินในสภาพธรรมชาตินะครับแล้วก็มีในส่วนของดินอิ่มตัวด้วยน้ำดินไม่อิ่มตัวด้วยน้ำตัวนี้เป็นปัจจัยสำคัญมากที่ทำให้ลักษณะการเคลื่อนที่ของน้ำในดินนั้นเปลี่ยนไปแต่ว่าหลักใหญ่คร่าวๆนะครับว่าดินชนิดเดียวกันนะครับถ้าอิ่มตัวด้วยน้ำเนี่ยการเคลื่อนที่ของน้ำก็จะเร็วกว่าแน่นอนนะครับในดินที่ไม่อิ่มตัวด้วยน้ำซึ่งเป็นชนิดเดียวกันนะครับเพราะมันจะสัมพันธ์กับความคดเคี้ยวของเส้นทางนะครับน้ำในดินจะเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งสมดุลของแรงที่เกี่ยวข้องเกิดขึ้นนะครับเพราะนั้นภาวะที่สมดุลของแรงเกิดขึ้นนั้นก็หมายความว่าทุกจุดที่เรากำลังพิจารณาอยู่ในขณะนั้นเนี่ยนะครับมีสภาพศักน้ำที่ใกล้เคียงกันมากหรือว่าเท่ากันนะครับก็เลยทำให้การเคลื่อนที่นั้นจบลงแต่เพียงเท่านั้นนะครับคำว่า homogeneous นะครับอันนี้เป็นhomogeneous soil นี่ก็จะเป็นดินที่มีลักษณะที่คล้ายคลึงกันนะครับตลอดทั้งหน้าตัดนะครับสภาพนี้จะพบได้ชัดก็ความหนาของแผ่นฟิล์มน้ำที่เคลือบอนุภาคดินจะเท่ากันทุกจุดนะครับแต่ว่าhomogeneous soil นั้นก็เรียกได้ว่าหายากมากนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเกิดขึ้นไม่ค่อยมากนะครับแต่ในขณะที่ stratified soil ซึ่งเป็นลักษณะที่ว่าดินมีหลายชั้นแต่ละชั้นมีคุณสมบัติต่างกันอันนี้จะใกล้เคียงกับสภาพความเป็นจริงนะครับเพราะฉะนั้นสัดส่วนของช่องดินที่มีขนาดเล็กกว่านะครับก็จะทำหน้าที่เก็บน้ำไว้ได้มากกว่าด้วยนะครับแล้วโดยมากแล้วนะครับชั้นที่มีค่า K ต่ำกว่าเนี่ยจะเป็นชั้นที่กำหนด
ภาพรวมของการเคลื่อนที่ของน้ำทั้งหมดหรือว่ามีเป็นชั้นที่จำกัดการเคลื่อนที่ของน้ำนั่นเองนะครับในประเด็นนี้เพราะนั้นตรงนี้อยากจะทิ้งคำถามไว้ว่าระหว่าง homogeneous soil กับ stratified soil ดินประเภทไหนน่าจะมีผลทำให้ระดับน้ำที่เป็นประโยชน์ในเขตรากพืชมีมากกว่ากันนะครับอันนี้ฝากเอาไว้นะครับต่อไปเป็น case study นะครับตัวนี้เป็นงานที่เรียกได้ว่าคลาสสิกมากนะครับในวงการทางด้านฟิสิกส์ดินนะครับโดยดร. การ์ดเนอร์นะครับ Washington State University เมื่อปี 1962 นะครับแต่ว่าหลายภาพนี้ผมพิจารณานะครับก็เห็นว่ามีส่วนช่วยทำให้เกิดความเข้าใจในเรื่องของการเคลื่อนที่ของน้ำในดินเนี่ยได้ดีมากๆนะครับเดี๋ยวลองมาติดตามดูกันนะครับอันนี้ภาพนี้นะครับอยากให้นิสิตดูตรงนี้นะครับว่าเป็นจุดนะครับที่เราให้น้ำนะครับตรงกลางนี้นะครับแล้วก็นี่คือแนวรัศมีแนวเปียกนะครับที่เกิดขึ้นนะครับเมื่อเวลาผ่านไปนะครับจากจุดเริ่มต้นนะครับจนกระทั่งขอบเขตนี้นะครับวงแรกเล็กๆเนี่ยก็คือที่ประมาณ 1.5 ชั่วโมงก็คือชั่วโมงครึ่งแล้วก็ถัดมาตรงนี้ก็คือที่5ชั่วโมงนะครับตัวนี้ขณะที่ยังไม่อิ่มตัวด้วยน้ำในอิทธิพลของแรงโน้มถ่วงก็จะมีน้อยมากการเคลื่อนที่ของน้ำก็จะเป็นไปในแนวรัศมีนะครับเป็นหลักนะครับมันก็จะออกด้านข้างเนี่ยไปได้เรื่อยนะครับอย่างนี้นะครับอันนี้ก็ใช้อธิบายในกรณีที่ดินนั้นมีลักษณะเป็นยูนิฟอร์มหรือเป็น homogeneous soil นะครับเป็นดินที่มีสภาพใกล้เคียงกันมากนะครับก็จะอย่างเงี้ยฮะการกระจายตัวในรัศมีก็จะสม่ำเสมอกันนะครับค่อนข้างกลมเลยนะครับอันถัดมาเนี่ยนะครับมีชั้นดินชั้นหนึ่งที่ไม่ได้เป็นลักษณะเป็นhomogeneous นะครับคือมีชั้นหนึ่งที่เนื้อละเอียดมากก็คือเป็นเคลนะครับแต่นี้จุดที่เราปล่อยน้ำเนี่ยอยู่ทางด้านบนนะครับเพราะฉะนั้นประเด็นเรื่องแนวรัศมีตรงนี้ก็จะต้องเปลี่ยนไปแล้วนะครับจะเห็นได้ว่าอันนี้คือจุดที่แนวเปียกนะครับค่อยๆเคลื่อนที่ลงมาแล้วก็มาเจอกับชั้นดินเหนียวนะครับเห็นไหมครับที่เวลา 0.6 ชั่วโมงนะครับทีนี้สังเกตไหมครับว่าช่องขนาดเล็กๆที่อยู่ในดินเหนียวเนี่ยนะครับตัวนี้จะชะลอการไหลของน้ำในสภาพธรรมชาติภาพนี้บ่งชี้เลยครับว่าในกรณีที่เรามีชั้นดานนะครับชั้นดานซึ่งจะมีเนื้อละเอียดกว่านะครับมีช่องขนาดเล็กกว่าด้านบนเนี่ยนะครับเมื่อมีฝนตกจากทางด้านบนหรือการให้น้ำชลประทานเนี่ยจะเกิดการชะลอตัวของการไหลทันทีนะครับบริเวณนี้นะครับจะสังเกตได้ว่าพอน้ำเคลื่อนที่ผ่านจากดินที่มีเนื้อหยาบมาแล้วมาเจอดินเนื้อละเอียดกว่าอย่างเงี้ยนะครับเขาจะต้องเป็นไงครับค่อยๆเปียกให้ครบทั้งแนวก่อนเห็นไหมครับแล้วถึงจะซึมต่อไปในชั้นหยาบถัดไปเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เหมือนกับเป็นการชะลอด้วยส่วนหนึ่งนะครับจริงๆเราไม่มีใครอยากให้เกิดดานนะครับไม่มีใครอยากให้เกิดดานใต้ระบบรากพืชนะครับมีเพียงแค่บางกรณีเท่านั้นที่เราจะสามารถประยุกต์ใช้ได้ในกรณีที่เราต้องการชะลอนะครับชะลอไม่ให้บริเวณใดบริเวณหนึ่งนั้นเนี่ยน้ำนั้นเคลื่อนที่ลึกลงไปในดินมากจนเกินไปอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถที่จะปรับบริเวณนั้นด้วยการที่มีชั้นที่มีเคลย์เลเยอร์ขึ้นมาเนี่ยได้นะครับถ้าสลับกันนะครับอันนี้เป็นแซนเลเยอร์นะครับแซนเลเยอร์นี่หนักกว่าอีกนะครับตัวนี้เป็นชั้นที่หยาบกว่านะครับนิสิตดูอาจจะรู้สึกว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะกลับด้านใช่ไหมครับพอเวลาที่แนวเปียกนะครับเคลื่อนที่ผ่านชั้นละเอียดมาเจอชั้นหยาบตรงนี้ครับอันนี้ไม่ใช่แค่เป็นการชะลอตัวนะครับแต่เป็นการหยุดชั่วคราวทันทีครับนะฮะเห็นไหมครับว่าในความรู้สึกของเรามันเจอช่องขนาดใหญ่มันน่าที่จะเป็นไงไหลพรวดไปเลยใช่ไหมครับการที่น้ำเคลื่อนที่มาในช่องขนาดเล็กแล้วมาเปลี่ยนเป็นช่องขนาดใหญ่เลยเนี่ยนะครับจะต้องใช้พลังงานมากเลยนะครับที่จะต้องไปเติมช่องขนาดใหญ่นั้นให้เต็มซะก่อนนะครับถึงจะเกิดการไหลผ่านลงไปได้เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยเป็นเหตุการณ์ที่ถ้ามองอย่างนี้ก็คือน่าประหลาดใจนะครับแล้วเราน่าจะสามารถดึงไปใช้ประโยชน์ได้หลากหลายอย่างเช่นเราอยากที่จะเก็บใช่ไหมครับความชื้นไว้ในเขตรากพืชเนี่ยก็แปลว่าชั้นล่างเนี่ยเราสามารถทำให้หยาบขึ้นได้ใช่ไหมตรงนี้เนาะแต่ถ้ามันเกินไปเนี่ยมันก็จะระบายออกเองส่วนต่างนั้นจะระบายออกไปได้นะครับอันนี้เราก็นำมาประยุกต์ใช้เป็นอย่างมากเลยนะครับอย่างเช่นในกรณีที่เป็นไงครับสมมติว่าเรามีวัสดุปลูกใช่ไหมอยู่ในกระถางเนี่ยส่วนบนเนี่ยเป็นดินเป็นส่วนที่เนื้อละเอียดหน่อยแล้วส่วนล่างเราก็จะรองด้วยทรายหยาบนะครับหรือวัสดุเนื้อหยาบอย่างนี้ก็จะช่วยทำให้น้ำที่เราให้ด้านบนเนี่ยนะครับมันประคองตัวอยู่ได้ระดับหนึ่งเลยหรือถ้าเราให้น้ำเยอะเกินไปเนี่ยนะครับน้ำก็จะเคลื่อนที่ผ่านตรงนี้ไปได้นะฮะก็พรวดลงมาอย่างนี้เลยนะครับก็ระบายออกไปได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการที่เรามีความรู้ในเรื่องของชั้นวัสดุนะที่มีลักษณะเนื้อหยาบนะครับเนื้อละเอียดนะครับมีช่องขนาดใหญ่มีช่องขนาดเล็กแตกต่างกันเนี่ยนะครับแล้วผนวกกับเรื่องความรู้ที่เรามีในเรื่องของการเคลื่อนที่ของน้ำเนี่ยก็จะสามารถทำให้เราดีไซน์เพื่อที่จะแก้ปัญหาต่างๆเนี่ยได้เป็นอย่างดีนะครับอันนี้เป็นภาพที่ชัดเจนมากนะครับนะครับอันนี้ก็เป็นอีกอันนึงนะครับว่าอันนี้เป็นคล้ายๆกับนิสิตลองเปรียบเทียบนะครับอันนี้เรามาขั้นอยู่แค่ช่วงเดียวใช่ไหมครับเป็นแซนนะแล้วก็
ถัดมาก็เป็นเนื้อเดียวกันกับด้านบนนะครับแต่อีกกรณีหนึ่งเนี่ยคือไม่ได้ขั้นนะครับก็คือเป็นแซนไปเลยนะครับก็จะมีอาการเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเวลาวัสดุ2ชนิดเนี่ยนะครับมีเนื้อละเอียดอยู่ด้านบนเนื้อหยาบอยู่ด้านล่างเนี่ยตรงนี้ทำให้เกิดการหยุดการไหลชั่วคราวนะฮะเพราะนั้นก็ถือว่าเป็นโซนที่เราสามารถเก็บความชื้นไว้ได้พอสมควรตรงนี้นะครับอันนี้เราก็อาจจะเคยเห็นนะครับอย่างเช่นในพื้นที่ป่าเต็งรังเนาะที่ข้างบนเนี่ยดินก็มีเนื้อดินอยู่มีความละเอียดกว่าและด้านล่างเนี่ยเป็นหินกรวดทั้งหมดอย่างเงี้ยนะครับทำไมป่าเต็งรังอยู่ได้นะครับส่วนหนึ่งก็การประคองความชื้นในส่วนนี้ก็มีส่วนเหมือนกันนะครับที่ทำให้ความชื้นด้านบนเนี่ยพืชดูดไปใช้ได้อย่างเงี้ยนะครับคือมันไม่ได้หมายความว่าตัววัสดุเนื้อหยาบเนี่ยจะทำให้เกิดอะไรครับการสูญเสียของน้ำเป็นอย่างเดียวนะครับเพราะนั้นมันขึ้นอยู่กับว่ามันมีการต่อเนื่องชั้นอย่างไรนะครับการวางตัวเป็นอย่างไรวันนี้กำหนดการเชื่อมต่อที่แตกต่างกันในช่องที่มีขนาดเล็กและต่อเนื่องเนี่ยแน่นอนครับน้ำเคลื่อนที่ไปได้คุณจินตนาการตามผมนะครับว่าถ้าคุณให้น้ำจากทางด้านบนเนี่ยนะครับลงในดินเนื้อละเอียดแล้วไปเจอดินเนื้อหยาบข้างล่างเนี่ยครับถ้าเป็นลักษณะนี้นะครับการกระจายตัวของน้ำในแนวระนาบเนี่ยจะเกิดขึ้นได้อย่างเยอะเลยจริงไหมฮะเพราะว่ามันจะต้องไปให้เปียกแนวเปียกชื้นทั้งหมดตลอดแนวก่อนแล้วถึงจะลงไปด้านล่างได้อย่างนี้เราก็สามารถนำมาใช้ประโยชน์ในการแก้ปัญหาในเรื่องของการเก็บน้ำไว้ด้านบนหรือว่าการชะลอการไหลของน้ำซึมลึกไปใต้ดินได้นะครับอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับเป็นcoarse aggregate layer นะครับใน fine soil ก็หมายความว่าดินเนี่ยเป็นเนื้อละเอียดนะครับแต่ว่าตรงนี้มีดินที่มีลักษณะเป็นเม็ดดินขนาดใหญ่วางตัวเป็นแนวขวางอยู่นะครับนิสิตจะเห็นเลยว่านี่ที่เวลา 0.5 ชั่วโมงใช่ไหมครับอันนี้เป็นที่เวลา5ชั่วโมงจะเห็นได้ว่าเห็นไหมครับถ้าเกิดไม่มีแนวของดินที่มีลักษณะเป็นเม็ดดินชัดเจนตรงนี้นะครับน้ำก็จะเคลื่อนที่ต่อเนื่องอย่างชัดเจนเลยจริงไหมฮะแต่พอมีแนวนี้เกิดขึ้นปั๊บเนี่ยมันเกิดการชะลอตัวการไหลของน้ำได้นะครับอย่างเงี้ยฮะนะครับเพราะนั้นตัวนี้เราก็อย่างที่บอกนะประยุกต์ใช้ได้แต่ว่าก่อนหน้านี้เป็นเรื่องของดินทรายใช่ไหมเป็นเม็ดอนุภาคที่เป็นทรายไปเลยหยาบแต่อันนี้เป็นเม็ดดินนะครับเป็นเม็ดดินก็มีพฤติกรรมคล้ายๆกับทรายนั่นเองนะครับแต่ว่าเป็นตัวเม็ดดินนะครับอันนี้อีกอันนึงนะครับก็น่าสนใจมากนะครับในส่วนของ vertical mulching แปลว่าการคลุมนะครับเพราะนั้นการคลุมในแนวดิ่งหน้าตาอย่างนี้ครับก็คือมีการเจาะท่อลงไปอย่างนี้นะเจาะท่อลงไปอย่างนี้นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็เป็นการเจาะท่อลงไปเหมือนกันแต่ว่าบริเวณปลายด้านบนเนี่ยไม่เปิดเผยสู่บรรยากาศแต่อันนี้เปิดนะครับเปิดนะนิสิตลองดูสิครับว่าถ้าเราฝังลงไปอย่างนี้นะครับที่ใต้ผิวดินเห็นไหมครับว่าแล้วน้ำเข้ามาทางด้านบนเนี่ยแนวนี้สามารถที่จะชะลอการเคลื่อนที่ของน้ำได้ด้วยนะครับแต่ในขณะที่แนวนี้จะเร่งการระบายเห็นไหมครับว่าน้ำเข้ามาปุ๊บเนี่ยจะระบายได้เร็วเลยในบริเวณที่มีแท่งอยู่เห็นไหมไปถึงนี่แล้วใช่ไหมครับถ้านิสิตลองเทียบดูกับบริเวณที่มีแท่งฝังอยู่ด้านนี้เนี่ยมันจะชะลอตัวเกิดการชะลอตัวแต่ตรงนี้จะเร่งการระบายออกไปนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้เราสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้เพราะว่าในหลายพื้นที่เนี่ยนะครับaeration ไม่ค่อยดีใช่ไหมครับ aeration ก็คือการดึงอากาศจากด้านบนเนี่ยเข้าไปในดินถ้า aeration ไม่ดีเนี่ยเราจะทำยังไงดีเราจะเปิดหน้าดินทั้งหมดเลยก็ไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะว่ามันต้องแบ่งบางส่วนเอาไว้เพาะปลูกอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับเพราะนั้นเพื่อเป็นการใช้พื้นที่ให้ที่จำกัดเนี่ยอย่างมีประสิทธิภาพสูงเนี่ยนะครับก็จะมีการใช้ vertical mulching เป็นจุดๆเนี่ยรอบทรงต้นพืชเนี่ยเพื่อที่จะเกิดการระบายน้ำได้ดีระบายอากาศได้ดีนะครับในพื้นที่ที่มีน้ำท่วมขังเพราะนั้นก็เกิดจากไอเดียของการที่มีวัสดุเนื้อหยาบเนื้อละเอียดนี่แหละครับส่วนไอ้วัสดุที่เติมไปในนี้ก็อาจจะเป็นวัสดุเหลือทิ้งทางการเกษตรมีเนื้อหยาบเป็นพวกอินทรีย์วัตถุต่างๆหรือเป็นพวกวัสดุอินทรีย์ต่างๆที่ต่อไปเนี่ยก็จะสลายตัวให้อินทรีย์วัตถุนะครับก็จะได้ประโยชน์หลายชั้นขึ้นไปต่อไปอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกภาพหนึ่งนะครับที่จะแสดงให้เห็นถึงstraw นะครับกับorganic matter ทั่วไปนี้นะ straw ก็คือพวกตอสังต่างๆเนี่ยเราฝังกลบลงไปในดินนะครับ mix ไปกับดินอันนี้เป็นลักษณะ mix เนาะสังเกตไหมครับว่าถ้าเรา mix ปุ๊บแล้วก็เปิดอยู่ด้านบนเนี่ยสัมผัสกับอากาศเลยเนี่ยก็จะเป็นการที่ทำให้น้ำเนี่ยระบายได้ดียิ่งขึ้นเพราะมันส่งเสริมทำให้เกิดช่องว่างขนาดใหญ่ที่ต่อเนื่องใช่ไหมครับแต่ในขณะที่เราฝังจุดเดียวอย่างเงี้ยนะครับฝังจุดเดียวด้านล่างเนี่ยจะเป็นการชะลอความชื้นให้อยู่ด้านบนนี่คือวัสดุตัวเดียวกันนะครับแต่ว่ารูปแบบการใช้แตกต่างกันอาศัยความรู้ในเรื่องของการเคลื่อนที่ของน้ำแล้วก็คุณสมบัติในการนำน้ำที่แตกต่างกันของวัสดุแต่ละชนิดก็สามารถที่จะทำให้เราแก้ไขปัญหาในเรื่องสวนไร่นาของเราได้นะครับอันนี้เป็นในเรื่องของเนื้อดินนะครับกับในแง่ของ infiltration นะครับดูนะครับว่าอันนี้เป็นไงครับดินทรายเห็นไหมดินร่วนแล้วก็ดินเหนียวนะครับแล้วนี่ก็เป็นไงครับน้ำขานเข้าไปนี่ดินทราย
แนวเปียกอยู่ที่นี่นะครับดินทรายนี่เวลาเท่ากันนะนี่ดินร่วนนะครับดินร่วนก็อยู่ประมาณนี้ส่วนดินเหนียวอยู่แค่นี้เองนะครับดินยิ่งมีเนื้อละเอียดเนี่ยน้ำจะยิ่งไหลช้าลงไปเรื่อยๆนะครับนะอันนี้ปริมาตรน้ำเท่ากันด้วยนะครับปริมาตรน้ำเท่ากันด้วยประเด็นก็คือว่าถ้าเป็นในลักษณะนี้เนี่ยเดี๋ยวอันนี้ก็เช่นเดียวกันนะว่าปริมาตรน้ำที่ให้เท่ากันเนี่ยเราสังเกตดูสิครับว่าน้ำที่อยู่ในดินเหนียวเนี่ยนะครับจะครอบครองปริมาตรของดินเนี่ยน้อยที่สุดเมื่อเทียบกับดินร่วนหรือดินทรายตรงนี้จะทำให้เราเห็นอิทธิพลนะครับอย่างมากเลยนะครับของอนุภาคขนาดเล็กอย่างเคลย์ที่จะทำให้เกิดการอุ้มน้ำได้เป็นอย่างดีนะครับเพราะนั้นในดินที่ถือได้ว่ามีสัดส่วนของอนุภาคขนาดดินเหนียวที่น้อยมากนะครับอย่างเช่นดินเนื้อหยาบทั้งหลายเนี่ยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นข้อจำกัดอย่างหนึ่งในเรื่องของการอุ้มน้ำนั่นเองนะครับเพราะนั้นการเพิ่มเติมวัสดุที่มีเนื้อละเอียดเข้าไปหรือว่าไปทดแทนนะครับอย่างเช่นการเพิ่มอินทรีย์วัตถุเข้าไปอะไรทำนองนี้นะครับจริงๆอินทรีย์วัตถุเนี่ยมันมีทั้งช่องขนาดเล็กกลางๆใหญ่ๆครบถ้วนนะครับพอเข้าไปปรับสภาพในดินเนื้อหยาบมันก็จะช่วยทำให้คุณสมบัติตรงนี้ที่เป็นข้อจำกัดของดินเนื้อหยาบเนี่ยดีขึ้นนะครับนะเพราะนั้นเห็นไหมครับว่าใช้ปริมาตรดินนิดเดียวเองในการอุ้มน้ำไว้ดังนั้นเนี่ยนะครับถ้าเราสามารถหาวิธีการจัดการใดก็แล้วแต่ให้ดินเก็บความชื้นไว้ได้ดีเนี่ยน่าจะเป็นแนวทางหนึ่งที่สำคัญมากในการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ที่เป็น rain-fed area หรือว่าเป็นพื้นที่ที่เป็นเกษตรอาศัยน้ำฝนนะครับเพราะนั้นตัวนี้ก็ถือว่าเป็นประเด็นที่มีความสำคัญและน่าสนใจอันนี้เป็นภาพให้ดูในแง่ของ uneven surface ในสภาพพื้นที่ที่ไม่เท่ากันนะครับการเคลื่อนที่ของน้ำก็จะเป็นอย่างนี้ครับเห็นไหมครับว่าแนวเปียกชื้นตรงนี้ก็จะไม่กว้างเท่ากันในกรณีที่มันมีลักษณะที่แตกต่างกันไปของผิวหน้าเนี่ยอันนี้ที่สม่ำเสมอกันก็จะแนวเปียกชื้นก็อยู่ในระดับความลึกเดียวกันไม่ว่าข้างบนจะเป็นยังไงก็แล้วแต่นะครับการกระจายความชื้นก็จะดีอันนี้ก็เป็นอีกอันนึงนะครับที่ให้เห็นว่าจุดที่เราปล่อยน้ำเนี่ยเป็นแนวอันนี้นะครับแล้วก็เกิดการเปียกชื้นเป็นแนวรัศมีใช่ไหมครับเพราะนั้นการให้ปุ๋ยร่วมกับการชลประทานตรงนี้ก็สามารถจะกระจายในเรื่องของปุ๋ยเนี่ยเป็นแนวรัศมีด้วยซึ่งก็แบบเอื้อประโยชน์นะครับต่อรากพืชที่มีการกระจายตัวเป็นแนวรัศมีเช่นเดียวกันนะครับโอเคนะครับนั่นก็คือทั้งหมดของบทที่5นะครับหวังว่านิสิตจะติดตามชมแล้วก็ให้ความสนใจนะครับแล้วก็มีปัญหายังไงนั้นก็หยอดกันเข้ามาได้นะครับติดต่อกันเข้ามาได้นะครับแล้วก็เตรียมพบกับบทถัดไปคือบทที่6นะครับสำหรับคลิปนี้เวลาหมดลงแล้วครับลาไปก่อนสวัสดีครับ